สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช anel กินได้อร่อยด้วยเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำก๋วยจั๊บน้ำข้นแบบโบราณกันครับก่อนอื่นเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยนะครับวันนี้มันก็จะมีเป็นเส้นก๋วยจั๊บครับเต้าหู้ทอดเครื่องในหมูครับก็จะมีเป็นไส้ใหญ่ครับอันนี้ผมจะล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากดูวิธีการล้างไส้ใหญ่หมูให้สะอาดนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์มาให้ตอนนี้เลยนะครับกระดูกเล้งตับหมูปอดหมูหัวใจหมูหมู3ชั้นอันนี้จะมาทำเป็นหมูกรอบนะครับเลือดหมูกระเทียมรากผักชีพริกไทยเม็ดโป๊ยกั๊กอบเชยผงพะโล้ไข่ไก่เสร็จแล้วเราจะปรุงรสด้วยเกลือซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำหวานแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับก่อนอื่นก็พริกไทยเม็ดครับนี้นำมาโขลกให้ละเอียดก่อนเลยนะครับพอพริกไทยละเอียดดีแล้วครับก็ตามด้วยกระเทียมกับรากผักชีครับรากผักชีนี่ก็หั่นซะหน่อยนะครับจะได้โขลกได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับใส่ลงไปได้เลยนี่เราโขลกเป็น3เกลอนะครับโขลกให้ละเอียดเลยนะเนี่ยครับพอเราโขลก3เกลอจนละเอียดได้ที่ก็ใช้ได้แล้วครับพักรอไว้ก่อนนะเสร็จแล้วก็มาลงมือทำกันเลยครับก่อนอื่นก็ให้เรานำ3เกลอมาผัดก่อนเลยนะครับก็เปิดเตาเลยครับใช้ไฟกลางๆนะครับใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยวันนี้มันจะผัดในหม้อเลยนะครับแล้วก็3เกลอที่เราโขลกละเอียดเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ก็ให้เราผัด3เกลอให้สุกหอมดีเลยนะครับนี่จะเป็นเทคนิคนะทำให้เวลาที่เราทำก๋วยจั๊บออกมาแล้วอะน้ำก๋วยจั๊บเราจะหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นเลยครับผัด3เกลอกับน้ำมันให้สุกดีเลยใช้ไฟกลางๆนะครับขั้นตอนนี้ใจเย็นนะครับคอยผัดคนไปเรื่อยๆนะถ้าเกิดเราไม่คนเลยเดี๋ยว3เกลอจะติดก้นหม้อหรือว่าก้นกระทะไหม้ได้ง่ายครับคอยหมั่นคนไปเรื่อยๆเลยน้ำมันน้อยไปนิดหยดน้ำมันเพิ่มหน่อยครับสำหรับก๋วยจั๊บสูตรเนี่ยครับก็แนะนำว่าให้เราใส่3เกลอให้หนักมือหน่อยนะครับเพราะว่าเวลาที่เราใส่เครื่องพวกเครื่องในของหมูเนี่ยมันจะมีกลิ่นค่อนข้างแรงครับเราใช้3เกลอมาดับกลิ่นนะจะช่วยทำให้ตัวก๋วยจั๊บหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นเลยครับแล้วก็เวลาที่เราผัดครับเราต้องผัดให้3เกลอสุกหอมดีก่อนนะครับจะเป็นเทคนิคเลยทำให้ก๋วยจั๊บเราหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นเลยครับวิธีสังเกตง่ายๆครับว่า3เกลอที่เราผัดไว้สุกดีหรือยังก็คือให้เราดมกลิ่นดูครับกลิ่นเขาจะหอมฟุ้งเตะจมูกเลยครับเดี๋ยวหอมไปทั้งครัวเลยอันนี้ก็ใกล้จะได้ที่แล้วคอยหมั่นคนด้วยนะครับระวังไหม้นะครับเกิดไม่คนเลยไหม้แน่นอนครับคอยคนไปเรื่อยๆเลยครับเนี่ยครับตอนนี้3เกลอที่เราผัดไว้ก็จะสุกหอมได้ที่ดีแล้วครับผมปิดเตาก่อนเลยนะเราก็ให้เราตักขึ้นมาพักรอไว้ก่อนครับเสร็จแล้วก็น้ำตาลปี๊บครับใช้เป็นน้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลโตนดก็ได้นะครับใส่ลงไปในหม้อเดิมได้เลยครับแล้วก็เปิดเตาอีกครั้งครับใช้ไฟกลางๆนะอันนี้ให้เราผัดเคี่ยวน้ำตาลปี๊บครับให้ออกสีเป็นสีคล้ายคาราเมลเข้มๆเลยนะครับนี่ก็จะเป็นอีกเทคนิคครับทำให้ตัวน้ำก๋วยจั๊บของเรามีความหอมมากยิ่งขึ้นครับแล้วก็สีสันจะสวยงามดูน่ารับประทานด้วยนะครับถ้าเกิดน้ำตาลที่นำมาใช้ครับของใครมันแข็งมากเกินไปก็นำไปโขลกให้ละเอียดก่อนก็ได้นะครับแล้วก็เวลานำมาผัดครับเกิดมันผัดยากก็หยอดน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยก็ได้นะครับเพื่อให้น้ำตาลละลายง่ายยิ่งขึ้นนะครับอย่างผมน้ำตาลเป็นน้ำตาลแท้ก็จะนิ่มอยู่แล้วครับโดนความร้อนก็จะละลายลงมาเลยก็เลยไม่ต้องใส่น้ำครับจะได้ไม่ต้องผัดนานเวลาผัดก็คอยหมั่นคนไปเรื่อยๆด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวน้ำตาลจะเกาะตามก้นหม้อแล้วไหม้นะครับเวลาผัดก็คอยสังเกตสีแล้วก็ความหอมของตัวน้ำตาลด้วยครับผัดไปเรื่อยๆก่อนเลยนะครับเวลาที่เราผัดน้ำตาลเนี่ยครับเราก็ขูดก้นหม้อไปด้วยนะครับพวกกระเทียม3เกลอที่เราผัดไว้ครับมันจะเกาะก้นหม้ออยู่นะแต่ก็เราผัดน้ำตาลลงไปแล้วมันจะละลายออกมาครับขูดออกด้วยจะได้ไม่ไหม้ครับผัดไปขูดไปอย่างเงี้ยครับสังเกตดูสีของน้ำตาลดีๆนะครับตอนนี้สีน้ำตาลเริ่มที่จะเข้มขึ้นมาแล้วครับเราอย่าผัดนานเกินไปนะครับถ้าเกิดเราผัดเลยจุดที่มันหอมแล้วมันจะกลายเป็นรสขมแทนครับเดี๋ยวคราวนี้ทานไม่อร่อยเลยนะเอาแค่สีเข้มแล้วก็หอมฟุ้งก็พอครับจะมีจุดของเขาอยู่ผัดไฟกลางๆครับใจเย็นๆผัดไปเรื่อยๆเลยครับเนี่ยครับตอนนี้ผมผัดน้ำตาลมาได้สักพักครับสังเกตดูนะสีของน้ำตาลจะเข้มขึ้นมาแล้วครับแล้วก็ส่งกลิ่นหอมฟุ้งดีแล้วใช้ได้แล้วครับลดไฟลงก่อนครับเดี๋ยวไหม้เสร็จแล้วให้เราปรุงรสชาติต่อเลยครับก็ซีอิ๊วขาวครับอันนี้ใครชอบกลิ่นของซอสปรุงรสจะใช้เป็นซอสปรุงรสก็ได้เช่นกันนะครับแต่ใครไม่อยากให้กลิ่นมันโดดมากก็ใช้เป็นซีอิ๊วขาวนี่แหละครับใส่ไประวังไอ้น้ำนะครับคนสักหน่อยครับเพราะว่าตัวน้ำตาลเขาจะมีความร้อนมากครับคนเพื่อหยุดความร้อนของน้ำตาลครับแล้วก็ซีอิ๊วขาวเวลาโดนกับความร้อนเยอะๆก็จะออกกลิ่นหอมมากยิ่งขึ้นเลยครับได้แล้วก็ปรุงต่อได้เลยครับเจาะรูเล็กครับเหยาะนานหน่อยก็เลยต้องรีบคนรอบแรกไม่งั้นเดี๋ยวไหม้ครับ
แล้วก็คนๆให้เข้ากันดีเลยครับสังเกตดูนะครับบางทีน้ำตาลถ้าเกิดเราใส่ไปแล้วอุณหภูมิมันไม่ได้มันก็จะจับตัวเป็นก้อนนะครับดังนั้นไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวเวลาที่เราต้มไปเรื่อยๆน้ำตาลก็จะละลายลงมาอยู่ในน้ำแกงเราเองครับแต่เราคนกันไม่ให้ตัวน้ำตาลเกาะก้นหม้อเราไหม้ก็พอครับนี่ก็ใช้ได้แล้วก็3 เกลือที่เราผัดเมื่อสักครู่ครับอันนี้ใส่ลงไปได้เลยนะครับรสชาตินี่เราปรุงแค่เบื้องต้นก่อนนะครับเรายังไม่ได้ปรุงให้ได้ที่นะเดี๋ยวเราค่อยมาชิมอีกทีครับตอนเราต้มไปสักพักแล้วปรุงแบบคร่าวๆไปก่อนครับเกลือครับแล้วก็น้ำเปล่าครับเติมลงไปได้เลยเร่งไฟแรงขึ้นมาได้เลยนะครับแล้วก็ตามด้วยกระดูกเล้งได้เลยครับเราใส่กระดูกเล้งลงไปนี่ก็จะช่วยให้ตัวน้ำก๋วยจั๊บของเรามีความกลมกล่อมแล้วก็อร่อยมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ต้มไฟแรงก่อนเลยครับรอให้น้ำกลับมาเดือดก่อนนะนี่ครับพอสังเกตว่าน้ำกลับมาเดือดก็ใช้ได้แล้วครับจะสังเกตว่ามีเป็นฟองลอยขึ้นมาตอนนี้เรายังไม่ช้อนออกนะครับเพราะว่าเกิดเราช้อนออกตอนนี้เราจะช้อนเอา3 เกลือทิ้งไม่หมดครับ3 เกลือเขายังลอยอยู่ต้องต้มไปสักพักก่อนครับให้3 เกลือสุกแล้วเขาจะจมลงข้างล่างครับคนๆสักหน่อยแล้วก็ใส่เครื่องพะโล้ได้เลยครับอบเชยโป๊ยกั๊กแล้วก็ผงพะโล้ครับเสร็จก็คนๆให้เข้ากันดีเลยครับแล้วคราวนี้ให้เราสังเกตดูสีของน้ำแกงนะครับถ้าเกิดน้ำซุปของเรายังสีอ่อนครับให้เราแต่งสีด้วยสีดำหวานครับนี่ก็เติมเพิ่มสักหน่อยครับสีของน้ำซุปนี้ตามความต้องการเลยนะครับใครชอบสีเข้มมากน้อยแค่ไหนสามารถเติมเราได้เลยครับเดือดดีแล้วลดไฟลงหน่อยครับสีเข้มได้อีกนิดนึงสังเกตดูนะครับสีของน้ำซุปเราจะออกเป็นสีน้ำตาลอมแดงด้วยครับได้จากการที่เราผัดตัวน้ำตาลก่อนที่เราจะปรุงรสชาติอื่นลงไปครับสีสวยแล้วก็กลิ่นหอมด้วยสีเข้มขนาดนี้ผมพอใจแล้วครับนี่ประมาณนี้โอเคละก็ให้เราใส่เป็นเครื่องในลงไปได้เลยครับเครื่องในหมูที่เราเตรียมไว้นะครับเป็นหัวใจหมูครับใส่ลงไปเครื่องในนี่เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความชอบเลยนะครับใครชอบทานอะไรก็ใส่ได้ตามชอบเลยไส้ใหญ่ครับปอดแล้วก็ตับครับสำหรับตับนี่เราใส่ลงไปต้มไม่นานนะครับเราต้มแค่พอสุกนะเร่งไฟแรงขึ้นมาเลยนะครับเร่งให้น้ำกลับมาเดือดอีกครั้งนะครับเสร็จแล้วตอนที่เราใส่ตับลงไปครับเราก็ต้มจับเวลาเลยครับสักประมาณ 15-20 นาทีครับขึ้นอยู่กับขนาดของชิ้นตับเรานะครับเราต้มแค่พอสุกนะเพราะว่าเกิดเราต้มตับนานเกินไปก็จะทำให้ตับมันแข็งกระด้างครับเดี๋ยวทานไม่อร่อยแต่ว่าเครื่องอื่นเราสามารถต้มได้นานเลยครับแล้วก็ถ้าเกิดใครต้องการใส่เป็นเนื้อหมูครับเราสามารถนำมาต้มรวมกันขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับแบบเป็นเนื้อสะโพกหรือว่าเนื้อสันนอกก็ได้ครับแต่วันนี้ผมไม่ได้ใส่นะเน้นเครื่องในกับหมูกรอบครับแล้วก็ในส่วนของเลือดหมูครับตัวนี้เรายังไม่ใส่นะเอาไว้ใส่ทีหลังครับเพราะว่าเกิดเราใส่ไปก่อนเลยเดี๋ยวเราต้องคนปรุงอีกแล้วจะทำให้เลือดหมูมันเละได้ง่ายครับเพราะตัวเลือดหมูใช้เวลาต้มไม่นานก็จะสุกดีแล้วครับเดี๋ยวเราต้มเครื่องในไปเรื่อยๆก่อนครับรอให้ตับสุกดีก่อนนะใช้ไฟแรงเลยครับกดให้จมน้ำด้วยนะตอนนี้พอสังเกตว่าน้ำกลับมาเดือดได้ที่ดีแล้วครับให้เราลดไฟลงนะครับใช้เป็นไฟกลางๆก่อนนะครับก็ไม่แค่เดือดนี้พอครับสังเกตดูนะครับว่าเครื่อง3 เกลือที่เราต้มไว้จมลงไปหมดหรือยังถ้าเกิดจมไปหมดแล้วก็ทยอยช้อนฟองได้เลยนะครับอย่างเงี้ย3 เกลือจมหมดแล้วครับผมก็ตักช้อนเอาฟองที่ลอยออกได้เลยครับทั้งฟองแล้วก็คราบไขมันเลยนะครับตักออกให้หมดได้เลยเสร็จแล้วก็ต้มต่อครับรอจนกระทั่งตับสุกดีก่อนนะครับแล้วผมลืมไปอย่างครับผมก็ว่ากลิ่นมันขาดอะไรนี่เลยชงเจียครับนี่ถ้าใครไม่มีจะไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดมีใส่ไปด้วยจะหอมมากครับผมต้มมาแล้วกลิ่นพะโล้มันดูขาดไปอย่างครับลืมชงเจียยังใส่ตามได้อยู่ครับเป็นต้มไม่นานอันนี้ถ้าเกิดใครไม่ได้ดูมาถึงตอนนี้นี่พลาดเลยครับกลายเป็นเคล็ดลับไปแล้วเพราะว่าลืมบอกตั้งแต่ต้นเตรียมหลายอย่างครับลืมสำหรับชงเจียหรือว่าเครื่องพะโล้ต่างๆนะครับเราสามารถใส่เป็นถุงผ้าขาวบางก็ได้นะครับหรือว่าจะใส่เป็นกระปุกกรองชาก็ได้ครับเวลาที่เราต้มเสร็จแล้วเราจะได้นำออกมาได้ง่ายขึ้นครับไม่ปนอยู่กับน้ำนะแต่ใครจะต้มรวมไปอย่างนี้ก็ได้เลยครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาต้มเสร็จเครื่องพะโล้ต่างๆพวกนี้จะจมลงอยู่ข้างก้นอยู่แล้วครับเดี๋ยวต้มต่อไปเรื่อยๆก่อนเลยนะครับตอนนี้ผมก็ต้มมาได้ประมาณ 15-20 นาทีแล้วครับตับที่เราใส่ไว้ก็จะสุกได้ที่ดีแล้วนะครับอันนี้ให้เรานำขึ้นมาก่อนได้เลยควานหาเลยครับเจอแล้วนี่เลยนี่ให้เรานำขึ้นมาก่อนนะครับต้มให้สุกแล้วนำขึ้นมาเลยไม่งั้นเดี๋ยวตับจะแข็งกระด้างเกินไปครับทานไม่อร่อยพักรอไว้ก่อนเลยครับเสร็จแล้วครับอันนี้ให้เราลองชิมรสชาติดูนะครับให้น้ำเดือดๆนี้เลยนะรสชาติโอเคแล้วครับเราจะชิมให้รสชาติแบบไม่ได้จัดมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่เราทานเราสามารถปรุงเพิ่มเลยครับไม่ว่าจะเป็นหวานเปรี้ยวเค็มเผ็ดนะครับตามใจชอบได้เลยเราปรุงหลักๆคือความหอมแล้วก็สีสันของน้ำแกงครับแล้วก็ตอนนี้รสชาติจะยังโดดนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวพอเราต้มไปสักพักแล้วเราจะได้ความหวานจากตัวเครื่องที่เราใส่ลงไปครับไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องในหรือว่ากระดูกหมูครับก็จะทำให้น้ำซุปเรากลมกล่อมมากยิ่งขึ้นครับพอได้ที่แล้วก็
ใช้ได้แล้วครับใส่เต้าหู้ทอดลงไปได้เลยครับพอเราปรุงรสชาติน้ำซุปได้ที่แล้วนะปริมาณนี้ตามความชอบได้เลยครับใส่ประมาณนี้แล้วผมจะลดไฟลงหน่อยครับใช้เป็นไฟกลางเข้าไปอ่อนนะครับว่าเดี๋ยวผมจะตุ๋นด้วยวิธีการปิดฝาครับมีกดให้เต้าหู้จมน้ำดีก่อนแล้วก็ปิดฝาแบบเผยไว้ได้เลยครับเวลาตุ๋นเนี่ยครับเราจะใช้เวลาตุ๋นอยู่ที่ประมาณ2ชั่วโมงนะครับใครจะปิดฝาหรือว่าจะเปิดฝาก็ได้ครับแต่ก็เปิดฝาน้ำจะระเหยงวดแห้งเร็วครับแต่ถ้าเกิดน้ำแห้งเราสามารถทยอยเติมน้ำเพิ่มได้นะครับนี่เราสามารถชิมรสชาติให้รสชาติไม่จัดแล้วก็เติมน้ำได้เลยครับให้ได้ปริมาณน้ำตามที่เราต้องการเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเราปิดฝาเราก็ใช้ไฟอ่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะเดือดฟูมล้นหม้อได้นะครับอันนี้เดี๋ยวเราต้มต่อไปจนข้างครบเวลาครับประมาณ2ชั่วโมงถึง2ชั่วโมงครึ่งนะครับเสร็จแล้วระหว่างนี้เดี๋ยวเราเตรียมในส่วนของหมูกรอบแล้วก็ไข่ต้มกันต่อเลยครับเสร็จแล้วก็หมูกรอบครับนี่หมู3ชั้นผมจะหั่นสไลด์เป็นชิ้นไม่ได้หนามากครับประมาณ3เซนครับความกว้างประมาณ3เซน3-5 เซนก็ได้ครับแล้วก็โรยเกลือให้เรียบร้อยนะครับส่วนของหนังนี่เราสังเกตดูถ้าเกิดมีขนอยู่ให้เรากำจัดขนออกให้เรียบร้อยนะครับใช้วิธีการเอามีดขูดออกก็ได้ครับหรือว่าจะใช้ไฟเผาเลยก็ได้นะครับนี่ผมเตรียมมาเรียบร้อยแล้วก็วันนี้จะทำเป็นแบบสูตร2นะครับให้เรานำหมู3ชั้นมาเรียงใส่กระทะก่อนได้เลยครับสูตร2ก็จะเป็นวิธีทำหมูกรอบของผมครับแบบเร่งด่วนแล้วก็ง่ายมากครับไม่ต้องเสียเวลาตากแดดหรือว่าต้มเลยครับจัดเรียงให้ดีก่อนโอเคแล้วเสร็จแล้วให้เราเติมน้ำมันลงไปได้เลยครับเติมน้ำมันลงไปกะให้ท่วมหนังนะครับแล้วก็เปิดเตาได้เลยครับอันนี้ให้เราใช้ไฟกลางค่อนไปแรงก่อนได้เลยนะครับขั้นตอนนี้เปิดขึ้นทุกวันหน่อยขั้นตอนนี้เราจะต้มหนังหมูด้วยวิธีการใช้น้ำมันเลยครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาทั้งต้มทั้งอะไรนะครับขั้นตอนเดียวเลยจับให้หนังจมน้ำมันก่อนปิดไว้ได้เลยครับรอให้น้ำมันร้อนขึ้นมาก่อนเลยนะครับพอน้ำมันร้อนขึ้นมาครับให้เราลดไฟลงนะครับใช้เป็นไฟกลางค่อยไปอ่อนหรือว่าไฟอ่อนได้เลยนะครับอย่าใช้ไฟแรงเกินไปนะครับขั้นตอนนี้ไม่อย่างนั้นน้ำมันจะระเบิดกระเด็นครับหนังหมูจะทานน้ำมันระเบิดได้เลยครับเราจะต้มเพื่อให้หนังหมูสุกนะครับขั้นตอนนี้ใช้เวลาไม่นานครับใช้ไฟกลางๆค่อยไปอ่อนหรือว่าไฟอ่อนนี้ไปเรื่อยๆก่อนเลยครับนี่ครับพอเราทอดหนังหมูด้วยไฟอ่อนมาได้ประมาณ10นาทีครับสังเกตดูครับเนี่ยหนังหมูสุกใสก็ใช้ได้แล้วครับปิดเตาก่อนก็ได้นะครับนำหนังหมูมาพักก่อนเลยเสร็จแล้วให้เราใช้เป็นซ่อมหรือว่าไม้ปลายแหลมหรือว่าจะเป็นเหล็กแหลมก็ได้ครับจิ้มหนังหมูให้ทั่วเลยนะครับจิ้มให้ทะลุไปถึงชั้นเนื้อชั้นไขมันเลยนะครับช่วยให้ระบายความชื้นออกมาจากตัวหนังหมูครับหมูกรอบจะได้กรอบมากยิ่งขึ้นนะครับจิ้มให้ทั่วเลยเรานำหมู3ชั้นนี่ครับไปต้มน้ำมันไฟอ่อนๆก่อนนะครับเพื่อให้หนังหมูสุกนะจะได้จิ้มได้ง่ายยิ่งขึ้นครับอันนี้ถ้าเกิดใครจะจิ้มตั้งแต่ตอนเป็นหมูดิบเลยก็ได้เช่นกันนะครับแต่น่าจะจิ้มยากนะแล้วแต่ความถนัดเลยครับเอาง่ายก็อย่างนี้ครับทำให้สุกก่อนนะจิ้มง่ายเลยเบาๆก็ทะลุแล้วจิ้มให้ทั่วทุกชิ้นแล้วก็ทั้งชิ้นเลยนะครับเท่านี้ก็ใช้ได้แล้วครับเสร็จแล้วก็ให้เรานำหมู3ชั้นครับกลับลงมาทอดในน้ำมันเดิมได้เลยครับอันนี้ผมเติมน้ำมันเพิ่มลงไปนะครับให้น้ำมันท่วมๆหน่อยใช้ไฟกลางเข้าไปอ่อนหรือว่าไฟอ่อนเหมือนเดิมเลยครับขั้นตอนนี้เราจะทอดเพื่อให้หนังหมูแห้งนะครับไล่ความชื้นจากหนังหมูนะจะทำให้หมูกรอบของเรากรอบยิ่งขึ้นครับสำหรับวิธีการทำหมูกรอบสูตร2แบบละเอียดครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับก็ลองเข้าไปดูแล้วทำตามได้เลยนะครับนี่จะสอนแบบคร่าวๆนะจะได้ไม่เสียเวลามากครับเรียงไว้เลยครับแล้วก็ใช้ไฟอ่อนต่อไปเรื่อยๆครับสังเกตดูความแรงของไฟนะครับผมจะต้มให้หมู3ชั้นแค่เดือดปุดๆแค่นี้พอนะครับถ้าเกิดเราใช้ไฟแรงเกินไปตัวหนังหมูจะระเบิดได้ครับถ้าเกิดหนังหมูระเบิดแปลว่าไฟแรงครับให้ลดไฟลงนะครับเทคนิคสำคัญเลยครับถ้ามาได้สักพักครับก็พลิกกลับให้ด้านของเนื้อไปโดนน้ำมันร้อนๆด้วยนะครับนี้เราทอดกลับไปกลับมานะครับให้หมูสุกทุกด้านเลยนะครับขั้นตอนนี้ใช้ระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ 20-30 นาทีครับเนี่ยครับผมก็ทอดหมู3ชั้นด้วยไฟอ่อนมาได้ประมาณ 20-30 นาทีแล้วครับก็จะใช้ได้แล้วนะสังเกตดูหนังหมูครับเนี่ยเป็นรอยปูๆนี้แปลว่าใช้ได้แล้วครับให้เรานำหมู3ชั้นขึ้นมาพักให้คลายความร้อนดีก่อนนะครับเสร็จแล้วก็นำไข่มาต้มเลยครับตอนนี้ผมก็ตั้งน้ำร้อนไว้จนเดือดแล้วครับเสร็จแล้วก็ให้เราเติมเกลือลงไปเล็กน้อยครับแล้วก็ไข่ไก่ครับนำลงไปต้มได้เลยครับเสร็จแล้วก็จับเวลาเลยครับประมาณ6นาทีนะวันนี้จะทำแบบไข่ยางมะตูมครับเสร็จแล้วเทคนิคครับให้เราคอยคนไข่ในช่วงแรกนะครับประมาณ 1-2 นาทีนะครับอันนี้จะเป็นเทคนิคทำให้เวลาที่เราต้มไข่เสร็จแล้วไข่แดงจะไปอยู่ตรงกลางครับเวลาที่เรานำไข่ต้มไปทำเมนูอื่นเช่นพะโล้หรือว่าจะนำมาทำก๋วยจั๊บเนี่ยครับเวลาที่เรานำไข่ต้มไปต้มแล้วครับตัวไข่แดงก็จะไม่แตกปนออกมาอยู่ในน้ำซุปของเรานะครับเป็นเทคนิคเลยนะครับคนไปสักครู่ครับประมาณ 1-2 นาทีนะครับเพื่อให้ไข่ขาวที่อยู่รอบๆสุกแล้วก็ห่อหุ้มไข่แดงไว้อยู่ตรงกลางเลยครับ
นี่ครับตอนนี้ผมก็คนไข่มาได้ประมาณ 1-2 นาทีครับก็ใช้ได้แล้วครับนี่ก็ปล่อยต้มไปเรื่อยๆได้เลยครับรอจนกระทั่งครบเวลาได้เลยนะครับนี่ครับตอนนี้ผมก็ต้มไข่มาจนครบเวลาครับก็ใช้ได้แล้วปิดเตาได้เลยครับให้เรานำไข่ขึ้นมาใส่ลงไปในน้ำเย็นเลยนะครับนี่เราจะหยุดความร้อนนะไข่จะได้สุกแบบที่เราต้องการครับตอนนี้ผมก็พักหนังหมูมาจนเย็นสนิทได้ที่แล้วครับนี่ก็ให้เรานำมาทำให้เป็นหมูกรอบเลยนะครับก็กระทะน้ำมันเดิมเลยครับตั้งไฟให้ร้อนเลยนะแล้วก็นำหมูสามชั้นลงไปทอดได้เลยครับนี่ระวังน้ำมันระเบิดนะครับใช้ไฟกลางค่อนไปแรงนะครับทอดให้หนังหมูฟูกรอบดีเลยนะครับแล้วก็หมูเหลืองสวยแบบที่เราต้องการเลยนะนี่ครับพอหมูฟูกรอบได้ที่ก็ใช้ได้แล้วครับอันนี้นำขึ้นพักเสร็จน้ำมันเลยนะครับเสร็จแล้วก็เจียวกระเทียมครับกระเทียมวันนี้ผมใช้เป็นกระเทียมจีนกับกระเทียมไทยนำมาโขลกรวมกันนะครับใส่ลงไปในกระทะที่เราจะเจียวได้เลยครับไม่ต้องรอตั้งน้ำมันร้อนนะครับก็น้ำมันพืชครับพอประมาณกะให้พอเจียวกระเทียมได้ก็พอครับเติมเกลือป่นลงไปเล็กน้อยครับเกลือจะเป็นเทคนิคเลยนะครับทำให้กระเทียมเจียวของเรามีรสชาติที่อร่อยแล้วก็กรอบได้นานยิ่งขึ้นครับแล้วเปิดเตาได้เลยครับใช้ไฟกลางๆพอนะครับเราจะเจียวกระเทียมตั้งแต่ตอนที่น้ำมันยังไม่ร้อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเทคนิคครับทำให้เวลาที่เราเจียวกระเทียมเสร็จแล้วกระเทียมจะเหลืองสวยทั่วกันทุกชิ้นครับแล้วก็จะกรอบได้นานด้วยครับถ้าเกิดเรารอให้กระทะน้ำมันร้อนจัดก่อนที่เราจะโยนกระเทียมลงไปครับพอใส่ลงไปปุ๊บส่วนที่โดนกับน้ำมันก่อนก็จะเหลืองเข้มขึ้นมาเลยครับเราจะทำให้มันไหม้ได้ครับแล้วก็จะกรอบไม่เท่าครับเพราะว่าเราเจียวอย่างเงี้ยเราจะไล่ความชื้นออกครับทำให้กระเทียมที่เราเจียวเสร็จแล้วกรอบได้นานมากๆครับคนไปเรื่อยๆเลยนะครับเจียวจนกระทั่งกระเทียมเจียวเหลืองสวยแบบที่เราต้องการเลยนะครับวิธีสังเกตครับว่ากระเทียมเจียวที่เราเจียวมาใกล้จะเหลืองได้ที่หรือยังคือให้เราดูครับเวลาเนี้ยปล่อยไว้เฉยน้ำมันจะเดือดน้อยลงนะครับแต่ว่ากระเทียมความชื้นเริ่มจะหมดไปแล้วครับก็ใกล้ที่จะเหลืองแล้วสังเกตสีดีๆนะครับเวลาเราเจียวให้แค่เริ่มออกสีเหลืองครับเพราะว่าเกิดเราเจียวมากเกินไปเดี๋ยวกว่ากระเทียมจะคลายความร้อนก็จะทำให้สีเข้มเกินขนาดนี้ใช้ได้แล้วครับปิดเตาเลยนี่เห็นไหมออกเหลืองหน่อยๆพอครับเสร็จแล้วให้เราเตรียมภาชนะใส่ที่ทนความร้อนเลยนะครับเทถ่ายออกจากกระทะเลยทันทีนะครับไม่งั้นกระทะอันนี้คงมีความร้อนอยู่ครับจะทำให้กระเทียมสุกต่อแล้วก็จะไหม้ได้ครับเทออกมาก็จะเหลืองสวยเกือบจะพอดีแล้วครับเดี๋ยวความร้อนสะสมที่อยู่ในตัวน้ำมันกับกระเทียมก็จะทำให้กระเทียมเหลืองพอดีแบบที่เราต้องการนะครับนี่เลยครับระวังร้อนนะครับตอนนี้ผมก็ต้มน้ำก๋วยจั๊บมาได้ประมาณ2 ชั่วโมงแล้วครับเรามาดูกันเลยกลิ่นหอมดีมากเลยครับนี่เลยก่อนอื่นให้เราลองชิมรสชาติดูก่อนเลยนะครับว่าเราต้มมาแล้วได้ที่รสชาติเป็นยังไงบ้างโอเคเลยครับกลมกล่อมดีมากเครื่องทุกอย่างของเราก็จะสุกดีได้ที่แล้วนะครับนี่เลยก็นำขึ้นมาพักไว้ก่อนเลยครับเต้าหู้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปหั่นครึ่งด้วยนะกระดูกลิ้นผมก็จะเอาขึ้นเลยเหมือนกันครับแล้วก็เครื่องพะโล้ทั้งหลายด้วยนะครับขึ้นมาให้หมดเลยครับเครื่องในที่เราตุ๋นไว้ก็จะเปื่อยนุ่มดูน่ารับประทานมากๆเลยครับแล้วก็เครื่องเทศครับอันนี้ช้อนกรองออกมาได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็เร่งไฟครับให้น้ำกลับมาเดือดนะก็เลือดหมูครับอันนี้ใส่ลงไปต้มได้เลยนะครับเราใส่เลือดหมูที่หลังครับเพราะว่าจะได้ไม่เละนะไม่งั้นเดี๋ยวเราคนไปคนมามันจะเละหมดครับเพราะเลือดหมูนี่เราจะต้มแช่ไว้ในนี้เลยนะครับเราไม่ได้ตักขึ้นแล้วเวลาจะเสิร์ฟใส่ชามเราก็ตักออกมาใส่ชามได้เลยครับเสร็จแล้วครับถ้าเกิดใครอยากได้ไข่ที่เราต้มไว้เป็นไข่พะโล้ครับก็ให้เรานำมาใส่เลยนะครับขั้นตอนนี้เลยมีไข่ต้มที่เราต้มไว้เดี๋ยวนี้ผมลองผ่าให้ดูก่อนครับสักลูกหนึ่งว่าไข่แดงอยู่ตรงกลางจริงไหมนี่เลยครับไข่แดงจะอยู่ตรงกลางดีเลยครับแล้วก็เป็นไข่ยางมะตูมดีเลยสิน่าทานมากวันนี้ผมจะทำ2แบบเลยนะครับเป็นไข่ยางมะตูมด้วยแล้วก็เป็นไข่ต้มพะโล้ด้วยครับส่วนที่เราจะต้มเป็นไข่พะโล้ก็ใส่ลงไปในน้ำพะโล้เราได้เลยครับแล้วนี้ให้เราต้มไฟกลางๆค่อยไม่อ่อนเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวระหว่างนี้เราก็ไปเตรียมในส่วนของเส้นก๋วยจั๊บกันต่อเลยครับเสร็จแล้วก็มาต้มเส้นก๋วยจั๊บกันเลยครับตอนนี้ผมก็ตั้งน้ำร้อนไว้จนเดือดเรียบร้อยแล้วครับเส้นก๋วยจั๊บครับนี่เทคนิคที่เราจะต้มเส้นก๋วยจั๊บครับให้เราทยอยใส่เส้นลงไปทีละน้อยๆนะครับถ้าเกิดเราใส่ลงไปพรวดเดียวเลยเส้นจะจับกันเป็นก้อนครับมันจะไม่ม้วนนะให้ทยอยใส่ลงไปครับจะม้วนงอเขาเองนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยให้น้ำเดือดครับแล้วก็ใส่ลงไปเรื่อยๆได้เลยครับถ้าเกิดมันติดกันเป็นปึกก็พยายามแยกออกมาจากกันด้วยนะครับจะได้ม้วนแยกกันนะไม่งั้นมันรวมกันเป็นก้อนเลยครับถ้าเกิดเราใส่ลงไปทั้งปึกเลยเนี่ยครับทยอยใส่ลงไปเรื่อยๆครับมันม้วนงอสวยอะไรอย่างเงี้ยตักให้ดูนะเนี่ยครับจะม้วนแยกเส้นกันเองเลยเส้นก๋วยจั๊บเนี่ยครับเราก็ต้มแค่พอทานมื้อต่อมื้อพอนะครับว่าถ้าเกิดเราต้มไว้นานเกินเส้นจะอืดดูไม่น่ารับประทานครับ
มันจะเป็นก้อนๆเลยนะเนี่ยผมต้มประมาณนี้พอแล้วครับคนๆสักหน่อยครับนี่นะเส้นก๋วยจั๊บก็จะจับม้วนตัวกันเองครับสวยงามเลยเดี๋ยวต้มให้เส้นสุกดีก่อนนะครับเนี่ยครับพอเราต้มเส้นก๋วยจั๊บไม่ได้สักครู่ครับเส้นก๋วยจั๊บก็จะสุกดีแล้วนะนี่เลยสุกนุ่มนี้ใช้ได้แล้วครับสังเกตดูน้ำนะครับถ้าเกิดน้ำใสอ่ะเราอยากได้น้ำข้นๆให้เราใช้เป็นนี่เลยครับเป็นแป้งข้าวเจ้าครับผสมกับน้ำเล็กน้อยนะนี่แล้วแต่ความชอบนะครับบางคนก็ชอบทานแบบให้เส้นมันแยกตัวไงครับเป็นน้ำใสๆนะแต่ก็ใครอยากได้น้ำข้นๆหน่อยครับก็อย่างนี้เลยครับเทคนิคเลยผสมแป้งข้าวเจ้ากับน้ำครับคนให้ละลายดีก่อนนะนี่ครับพอละลายดีแล้วก็คนหม้อเส้นครับให้น้ำวนๆนะแล้วก็หยอดลงไปครับเราใช้เป็นแป้งข้าวเจ้านะครับเราต้องการความข้นนะแต่เราไม่ต้องการความเหนียวครับถ้าเกิดเราใช้เป็นแป้งมันอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นเหมือนราดหน้าไปเลยครับกลายเป็นเหนียวหนึบไปเลยมันไม่ขุ่นขาวอย่างเงี้ยครับแป้งข้าวเจ้าจะทำให้ขุ่นขาวแล้วก็น้ำดูข้นขึ้นเฉยๆครับใส่แค่เล็กน้อยก็พอครับน้ำก็จะข้นขึ้นมาแล้วระดับความข้นนี่แล้วแต่ความชอบเลยนะครับใส่แล้วดูได้เลยเดี๋ยวพอเย็นตัวลงจะข้นขึ้นอีกนะครับเราต้องเผื่อไว้ด้วยนะเพราะว่าตัวเส้นเขาก็จะพองอืดขึ้นอีกครับแล้วก็น้ำก็จะข้นงวดลงไปอีกเผื่อไว้หน่อยครับไม่งั้นเดี๋ยวจะข้นเกินนะอันนี้ใส่ได้หมดเลยครับขนาดนี้ก็โอเคแล้วนี่เลยได้ความข้นประมาณนี้ครับเดี๋ยวพอเราต้มได้ที่แล้วก็เส้นเย็นตัวเขาจะอืดขึ้นมาพอดีครับจะได้แล้วต้มให้แป้งที่เราใส่ลงไปสุกดีก่อนนะครับเนี่ยครับสักแป๊บเดียวก็พอครับนี่สุกดีได้ที่ก็ปิดเตาได้เลยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเส้นก๋วยจั๊บครับนี่สิม้วนสวยเป็นตัวเลยครับน่าทานมากนี่พักรอไว้ก่อนนะครับเสร็จแล้วก็มาเตรียมเครื่องกันเลยครับหมูกรอบครับกรอบดีมากแล้วก็ไส้ครับเปื่อยนุ่มดีมากครับปอดครับหัวใจครับแล้วก็ตับครับเต้าหู้ครับนี้หั่นครึ่งหน่อยครับจะได้ทานได้ง่ายนะเต้าหู้แบบอมน้ำพะโล้แบบฉ่ำๆเลยครับน่าทานมากแล้วก็ไข่พะโล้ครับผักชีครับเสร็จแล้วก็มาเสิร์ฟใส่ชามกันเลยนะครับก่อนอื่นก็เส้นก๋วยจั๊บที่เราต้มไว้ครับแล้วก็เครื่องในต่างๆเลยนะครับปอดตับครับหัวใจไส้ใหญ่ครับเต้าหู้ทอดหมูกรอบก็ไข่พะโล้ครับไข่ยางมะตูมแล้วก็เลือดก้อนครับราดน้ำพะโล้ลงไปเลยครับหอมมากโรยผักชีครับเล็กน้อยพริกไทยป่นครับก็นี่เลยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก๋วยจั๊บน้ำข้นครับดูสิสีสันสวยงามครับกลิ่นหอมดีมากเครื่องก็แน่นสะใจเลยครับหน้าตาดูน่ารับประทานสุดๆเลยครับเสร็จแล้วก็มาลองชิมกันดูเลยนะครับขอไส้ก่อนเลยครับชอบไส้นี่เลยชิมดูนะครับก๋วยจั๊บน้ำข้นดีมากครับแล้วก็หอมเครื่องพะโล้ดีเลยครับส่วนของไส้นี่ก็นุ่มเปื่อยกำลังดีเลยอร่อยมากแล้วก็ทีเด็ดครับนี่เลยหมูกรอบชิมดูนะหมูกรอบก็กรอบนานดีมากครับแช่อยู่ในน้ำมีก็ยังกรอบดีเลยนะสำหรับหมูกรอบสูตร2เนี่ยครับก็เหมาะมากๆครับสำหรับนำไปทำเป็นก๋วยจั๊บหรือว่าเป็นเมนูอื่นครับเพราะว่าเขาจะกรอบได้นานครับเด็ดมากอร่อยมากเต้าหู้กับนี่เลยกระเทียมเจียวนี่ก็หอมดีเลยครับเข้ากันดีเลยสุดยอดมากครับลองเครื่องในบ้างครับขอปอดเลยก๋วยจั๊บนี้เครื่องในก็แน่นๆครับเด็ดมากไม่มีกลิ่นคาวเลยครับอร่อยมาก
ก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับสูตรนี้จะทำทานเองในบ้านก็อร่อยครับหรือว่าใครที่ต้องการจะนำไปทำขายประกอบอาชีพก็ได้เลยครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ